ท่านที่มีปัญหาเรื่องกาวติดกระจกนะครับติดไม่ออกนะครับไม่รู้จะเอาวิธีไหนนะครับคือติดนานจนมันแข็งแล้วนะฮะแบบนี้ฮะลักษณะแบบนี้จะทำให้กระจกเราไม่สวยนะครับเกิดเราอยากจะเอาออกนะครับเพราะว่านี่ติดมานานแล้วนะฮะดูกับลักษณะนี้นะฮะนานนะครับท่านอาจจะใช้ไดร์เป่าผมเป่าให้มันเกิดความร้อนที่มันจะดูดได้ง่ายแต่ว่ามีวิธีง่ายๆนะครับจากสิ่งใกล้ตัวนะครับมานำเสนอวันนี้นะครับใบมีดโกนเก่าๆนะครับที่เราใช้แล้วนะครับแต่ยังมีความคมอยู่ในระดับหนึ่งนะครับใบมีดโกนเนี่ยครับเราจะทำยังไงมาดูกันนะครับตอนแรกฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำไปที่คราบกาวที่ติดอยู่นะครับแล้วก็ใช้ใบมีดโกนที่เราไม่ใช้แล้วนะครับหรือจะท่านจะซื้อใหม่ก็ได้นะครับนี่ฮะเซาะแค่เล็มๆใช่แบบนี้นะครับมันจะออกอย่างง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อนะครับดูนะครับท่านอาจจะใช้มีดใช้พาใช้อะไรไม่รู้เลยครับแต่ว่าอันนี้ครับสุดยอดแล้วครับเป็นใบมีดโกนที่คมมากนะครับสำหรับวันนี้ฮะออกได้ง่ายดายจริงๆนะครับดูนะครับก็ฉีดน้ำผมไปเรื่อยๆนะฮะนี่ฮะมันจะหลุดรอดออกมาอย่างง่ายดายนะครับท่านอาจจะไม่เชื่อเลยครับว่าโอ้ใบมีดโกนอันนี้หลังจากที่เราใช้แล้วท่านโยนทิ้งนะครับมันหลุดร่อนออกอย่างง่ายดายไม่น่าเชื่อเลยครับท่านอาจจะหาวิธีไม่เจอที่จะออกนะวิธีไหนครับลองทำตามวิธีนี้เลยนะครับไม่ถึงวันลิขสิทธิ์นะครับฉีดน้ำพรมไปแล้วก็จากนั้นก็ใช้ผ้าเช็ดออกนะครับมันจะออกอย่างง่ายดายกระจกเราก็จะใสปิ้งเหมือนเดิมนะครับเหมือนกระจกซื้อใหม่เหมือนได้ใหม่เลยทีเดียวเชียวนะครับนะครับขอบคุณเสียงแบ็คเกราวด์ประกอบนะครับรถบรรทุกนะครับที่เลยมาครับสุดยอดมากนะครับนี่เป็นเสียงเอฟเฟกต์จากของจริงเลยนะครับลองทำตามดูนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะฮะ